ลึกลงไปในใจกลางทวีปแอฟริกาท่ามกลางความลึกลับซับซ้อนของป่าบิลลี่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกดินแดนที่ถูกนักภูมิศาสตร์เปรียบเปรยว่าเป็นเสมือนจุดสีดำบนแผนที่โลกพื้นที่ทุรกันดารแห่งนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ในยุคอาณานิคมชาวยุโรปก็ยังไม่เคยมีการสำรวจพื้นที่นี้อย่างเป็นทางการมาก่อนและที่นี่เองคือจุดกำเนิดของตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันปากต่อปากในหมู่พรานพื้นเมืองถึงการมีอยู่ของวานอนยักษ์สิ่งมีชีวิตปริศนานี้ถูกกล่าวขานว่ามีพละกำลังมหาศาลพวกมันสามารถหักคอสิงโตเจ้าป่าได้ด้วยมือเปล่าและยังล่าเสือดาวกินเป็นอาหารพรานป่าบรรยายลักษณะของพวกมันว่ามีพฤติกรรมคล้ายมนุษย์อย่างน่าขนลุกรู้จักการเดินสองขาและมักจะส่งเสียงหอนโหยหวนกึกก้องไปทั่วป่าภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงแน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้เคยถูกมองว่าเป็นเพียงนิทานปรำปราของคนท้องถิ่นจนกระทั่งมีการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างกะโหลกปริศนาที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนำไปสู่การเดินทางสำรวจที่กินเวลานับทศวรรษเพื่ออธิบายว่าอสุรกายในคำบอกเล่านั้นมีตัวตนอยู่จริงในทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งไปสู่การค้นพบลิงบีลี่วานอนทมิฬแห่งป่าลึกเพื่อไขปริศนาความจริงที่น่าทึ่งและซับซ้อนยิ่งกว่าตำนานสัตว์ประหลาดที่เราเคยได้ยินมาครับจุดเริ่มต้นของปริศนานี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อคาร์ล อัมมานช่างภาพและนักอนุรักษ์ชาวสวิตได้ไปสะดุดตากับข้อมูลสำคัญในบทความทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับกะโหลกเก่าแก่ชุดหนึ่งที่ถูกเก็บรักษาไว้ณพิพิธภัณฑ์รอยัลเพื่อแอฟริกากลางในเมืองเทอร์วูเรนประเทศเบลเยียมโดยกะโหลกเหล่านี้ถูกรวบรวมมาจากพื้นที่ห่างไกลทางตอนเหนือของคองโกโดยชาวเบลเยียมตั้งแต่ยุคอาณานิคมหรือกว่า1 ศตวรรษมาแล้วในบันทึกดั้งเดิมของพิพิธภัณฑ์พวกมันถูกจัดประเภทว่าเป็นกะโหลกของกอริลลาเหตุผลก็เพราะลักษณะเด่นของสันกระดูกรูปโมฮอคที่นูนขึ้นมาบนกลางกระหม่อมซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นจุดยึดเกาะของกล้ามเนื้อกรามอันทรงพลังแบบเดียวกับที่พบในกอริลลาแต่สิ่งที่สร้างความสับสนคือขนาดและรูปทรงส่วนอื่นๆของกะโหลกกลับมีสัดส่วนใกล้เคียงกับชิมแปนซีอย่างน่าประหลาดความย้อนแย้งนี้กลายเป็นปริศนาทางมนุษยวิทยาที่ท้าทายความรู้เดิมเพราะในบันทึกประวัติศาสตร์ธรรมชาติพื้นที่ต้นทางที่เก็บกะโหลกเหล่านี้มาไม่เคยมีรายงานการอยู่อาศัยของประชากรกอริลลามาก่อนเลยจึงนำไปสู่การตั้งข้อสมมติฐานสำคัญ3ประการคือ 1. อาจมีประชากรกอริลลาเร้นลับซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่นั้นโดยที่เราไม่รู้ 2. นี่อาจจะเป็นวานอนสายพันธุ์ใหม่ของโลกที่ไม่เคยถูกค้นพบหรือ 3. มันอาจจะเป็นลูกผสมตามธรรมชาติระหว่างกอริลลากับชิมแปนซีด้วยความมุ่งมั่นที่จะไขความกระจ่างอัมมานจึงตัดสินใจเก็บกระเป๋าและมุ่งหน้าสู่ตอนเหนือสุดของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกเข้าสู่เขตป่าบิลลี่พื้นที่ที่แทบไม่มีข้อมูลบนแผนที่และเพียงแค่ทริปแรกของการลงพื้นที่เขาก็ได้พบกับหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยตัวเองนั่นคือกะโหลกวานอนที่มีลักษณะเดียวกับอีก1 หัวซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เขาตามหาไม่ใช่เพียงตำนานเขาใช้เวลากว่า10 ปีเดินทางเข้าออกผืนป่าบิลลี่อูเอเลที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลกว่า 12,000 ตารางไมล์ครอบคลุมระบบนิเวศป่าฝนเขตร้อนที่เรือนยอดไม้หนาทึบสลับกับทุ่งสวรรค์หน้าสำหรับเขานี่คือโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่จะเปิดเผยตัวตนของลิงลึกลับแห่งป่าบิลลี่ให้โลกได้รับรู้ในระหว่างการค้นหาข้อมูลจากคำบอกเล่าของชาวพื้นเมืองยิ่งทวีความน่าสนใจและน่าสะพรึงกลัวชื่อเสียงของวานอนเหล่านี้ถูกขนานนามในหมู่พรานท้องถิ่นว่าเป็นนักฆ่าสิงโตข้อมูลจากปากคำระบุถึงพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปจากวานอนทั่วไปอย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการจับปลากินเป็นอาหารหรือลักษณะทางกายภาพที่ดูราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตลูกผสมกึ่งชิมแปนซีกึ่งกอริลลาพวกมันมีขนาดตัวสูงใหญ่เทียบเท่ากับมนุษย์โตเต็มวัยและมีพฤติกรรมเฉพาะตัวในการสร้างรังนอนบนพื้นดินรวมถึงการเดินด้วย2 ขาซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่มักพบในกอริลลามากกว่าชิมแปนซีป่านอกจากลักษณะทางกายภาพที่น่าเกรงขามแล้ววานอนแห่งป่าบิลลี่ยังขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายและพฤติกรรมที่ชวนให้เกิดการตีความไปในเชิงเหนือธรรมชาติมีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกถึงเสียงหอนโหยหวนที่พวกมันจะส่งเสียงร้องขึ้นสู่ท้องฟ้าในช่วงคืนพระจันทร์เต็มดวงและความเชื่อฝังหัวของคนท้องถิ่นที่ว่าพวกมันมีพละกำลังมหาศาลจนสามารถทนทานต่อฤทธิ์ลูกดอกอาบยาพิษของนายพรานได้ความลี้ลับเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาในฐานะตำนานประจำเผ่าพันธุ์จนกระทั่งโลกภายนอกเริ่มให้ความสนใจ
นำไปสู่การก้าวเท้าเข้าสู่พื้นที่ของนักวิจัยเพื่อพิสูจน์ว่าภายใต้เรื่องเล่าขานอันเกินจริงนี้มีความจริงทางวิทยาศาสตร์ประการใดซ่อนอยู่กันแน่การแกะรอยวานอนลึกลับในป่าคองโกถือเป็นบททดสอบที่โหดหินที่สุดและท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ทีมสำรวจต้องเดินเท้าลึกเข้าไปในผืนป่าฝนเขตร้อนบิลลี่อูเอเลนานกว่า2 สัปดาห์ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายพวกเขาต้องเผชิญกับกองทัพมดดุร้ายและฝูงผึ้งป่าที่คอยรุมเร้าจากความชื้นจากเหงื่อและดวงตาของนักวิจัยตลอดเวลาการเข้าถึงใจกลางอาณาจักรของพวกมันต้องอาศัยการเดินเท้าตัดป่าทึบเป็นระยะทางกว่า40 กิโลเมตรจากถนนเส้นที่ใกล้ที่สุดต้องข้ามแม่น้ำที่ชุกชุมไปด้วยจระเข้และฝ่าแนวพุ่มหนามที่พันธนาการจนการเคลื่อนที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เมื่อเทียบกับความคล่องตัวของวานอนเจ้าถิ่นคราวอัมมานผู้บุกเบิกการสำรวจต้องทุ่มเททรัพยากรมหาศาลในการระดมทุนและสร้างสาธารณูปโภคขึ้นใหม่ทั้งหมดเขาถึงขั้นต้องสร้างลานบินชั่วคราวและใช้เรือลำเลียงอุปกรณ์ผ่านระบบแม่น้ำที่ซับซ้อนเพื่อเจาะเข้าสู่พื้นที่ที่แม้แต่ยุคอาณานิคมยังเข้าไม่ถึงความทุ่มเทนี้แลกมาด้วยความเสี่ยงต่อชีวิตโดยเฉพาะทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมที่ปักหลักเก็บข้อมูลนานถึง18 เดือนต้องเผชิญกับวิกฤตสุขภาพอย่างรุนแรงหลายคนล้มป่วยด้วยโรคมาลาเรียสูงถึง25 ครั้งตลอดช่วงการทำวิจัยแต่ในที่สุดความพยายามอย่างหนักก็สำเร็จผลภายใต้กลยุทธ์การนอนซุ่มรอใต้ต้นไม้ที่ออกผลในช่วงเช้ามืดพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับประชากรวานอนแห่งป่าบิลลี่ตัวเป็นและสิ่งที่ค้นพบนั้นน่าตกใจยิ่งกว่าตำนานเพราะที่นี่คือแหล่งกบดานของประชากรลิงชิมแปนซีป่าที่อาจจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่น่าแปลกใจคือบางฝูงอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจนชั่วชีวิตของพวกมันไม่เคยรู้จักมนุษย์และการถูกล่ามาก่อนส่งผลให้วานอนเหล่านี้ไม่มีสัญชาตญาณความหวาดกลัวแต่กลับแสดงออกด้วยอาการอยากรู้อยากเห็นพวกมันจ้องมองผู้มาเยือนด้วยสายตาที่มั่นคงและทรงอำนาจสะท้อนสถานะการเป็นเจ้าป่าผู้ปกครองอาณาจักรแห่งนี้อย่างแท้จริงแม้ข้อสันนิษฐานในระยะแรกจะมุ่งประเด็นไปที่การค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่หรือลูกผสมระหว่างกอริลลากับชิมแปนซีแต่ผลการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมกลับยืนยันชัดเจนว่าพวกมันคือชิมแปนซีตะวันออกแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ประชากรกลุ่มนี้โดดเด่นจนกลายเป็นปริศนาระดับโลกคือพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปจากพงศ์พันธุ์ของตนเองอย่างสิ้นเชิงเรื่องแรกคือการพักผ่อนโดยปกติแล้วชิมแปนซีจะสร้างรังนอนบนยอดไม้เพื่อความปลอดภัยแต่ในป่าบิลลี่นักวิจัยพบว่าประชากรกว่า1 ใน 5กลับเลือกที่จะสร้างรังนอนบนพื้นดินซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของกอริลลาพฤติกรรมนี้ถือเป็นเรื่องผิดปกติอย่างร้ายแรงในทางวานอนวิทยาเพราะพื้นที่แห่งนี้เกลื่อนไปด้วยนักล่าที่ดุร้ายอย่างสิงโตและเสือดาวนักวิทยาศาสตร์จึงตั้งข้อสังเกตว่าความมั่นใจในการนอนบนพื้นราบเช่นนี้อาจจะมีรากฐานมาจากพละกำลังมหาศาลและการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งจนสามารถปกป้องตนเองได้นอกเหนือจากที่พำนักอันแปลกประหลาดว่านอนกลุ่มนี้ยังมีวัฒนธรรมการใช้เครื่องมือที่ทั้งชาญฉลาดและดุดันพวกมันรู้จักการใช้ก้อนหินเป็นแท่นทุบเพื่อทำลายเกราะกำบังของเหยื่อแม้ว่าจะเป็นกระดองเต่าเปลือกหอยผลไม้เปลือกแข็งหรือแม้แต่การแบกจอมปลวกทั้งรังไปทุบกับโขดหินเพื่อให้แตกออกนอกจากนี้ยังมีการบันทึกการใช้เครื่องมือไม้สำหรับหาอาหารเช่นน้ำผึ้งที่มีความยาวเป็นประวัติการถึง 2.5 เมตรซึ่งถือเป็นเครื่องมือที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์สัตว์ตระกูลวานอนของทวีปแอฟริกาเหนือสิ่งอื่นใดหลักฐานที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับตำนานนักฆ่าสิงโตคือการที่ทีมวิจัยได้พบเห็นชิมแปนซีตัวหนึ่งกำลังกัดกินซากเสือดาวแม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าพวกมันเป็นผู้ลงมือล่าด้วยตนเองหรือไม่แต่การที่วานอนเหล่านี้กล้าเผชิญหน้าและกินซากของนักล่าระดับสูงสุดในห่วงโซ่อาหารก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าชื่อเสียงของวานอนลึกลับแห่งป่าบิลลี่นั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าเกินจริงที่สืบทอดกันมาในหมู่พรานป่าอีกต่อไปจากจุดเริ่มต้นของกะโหลกปริศนาในพิพิธภัณฑ์รอยัลเพื่อแอฟริกากลางนำไปสู่การเปิดเผยความลี้ลับของป่าเวทมนต์สถานที่ซึ่งคำตอบทางวิทยาศาสตร์ได้ไขกระจ่างแล้วว่าวานอนยักษ์แห่งบิลลี่แท้จริงคือชิมแปนซีตะวันออกที่มีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและพฤติกรรมที่แปลกแยกจนก้าวข้ามขีดจำกัดของชิมแปนซีทั่วไปที่โลกเคยรู้จักอย่างไรก็ตามอาณาจักรของพวกมันกลับตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่ที่ความขัดแย้งรุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
สงครามกลางเมืองในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกกลายเป็นกำแพงหนาที่สกัดกั้นนักวิทยาศาสตร์ตะวันตกไม่ให้เข้าถึงพื้นที่นี้ได้โดยง่ายพื้นป่าบิลลี่ที่หนาทึบและห่างไกลได้แปรสภาพเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มติดอาวุธและผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะกลุ่มกบฏ Lord's Resistance Army หรือ LRA ภายใต้การนำของโจเซฟ โคนีผู้ก่ออาชญากรรมสงครามและลักพาตัวเด็กไปเป็นทหารสภาพพื้นที่ในขณะนั้นถูกเปรียบเทียบว่าเป็นดินแดนเถื่อนที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึงอันตรายจากการปะทะกันของกลุ่มกบฏทำให้การอนุรักษ์ต้องเปลี่ยนผ่านสู่ภารกิจที่เสี่ยงตายตั้งแต่ปี 2010 หน่วยงานด้านสัตว์ป่าของสหรัฐและมูลนิธิสัตว์ป่าแอฟริกาจึงได้เข้าสนับสนุนงบประมาณเพื่อจัดตั้งหน่วยลาดตระเวนติดอาวุธพร้อมทั้งว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยรบพิเศษของอิสราเอลเข้ามาฝึกฝนทักษะทางทหารให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าท้องถิ่นการฝึกฝนนี้ครอบคลุมตั้งแต่ยุทธวิธีการจับกุมพรานเถื่อนการควบคุมตัวผู้กระทำผิดไปจนถึงทักษะการเอาชีวิตรอดจากการยิงปะทะเพื่อเตรียมความพร้อมต่อการเผชิญหน้ากับกลุ่มติดอาวุธที่พร้อมเปิดฉากยิงได้ทุกเมื่อในปัจจุบันการคุ้มครองวานอนบิลลี่จึงไม่ใช่ภารกิจด้านสัตววิทยาเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ที่หายากเท่านั้นแต่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจด้านความมั่นคงระดับชาติเพื่อกอบกู้เสถียรภาพและคืนความปลอดภัยให้กับภูมิภาคนี้อย่างยั่งยืนCBD Sleep Gummies เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้นมีส่วนผสมของสารสกัดจากคาร์โบไมล์ที่ช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายครับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบกัมมี่นี้รับประทานง่ายและช่วยลดภาพจำที่เกี่ยวกับยานอนหลับทำให้เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคครับผู้ที่เคยใช้ยานอนหลับแล้วรู้สึกมึนงงในตอนเช้าพบว่าเมื่อเปลี่ยนมาใช้ Sleep Gummies สามารถหลับได้ลึกโดยไม่ฝืนและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ